หลายคนได้รับข้อความแชร์ที่บอกว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 เริ่มต้นขึ้นแล้ว ชาติมหาอำนาจต่างประกาศเดินหน้าทำสงครามครั้งใหญ่ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับอาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสงครามโลกครั้งที่ 3 เริ่มแล้วจริงไหมครับไม่จริงว่ามันเกิดขึ้นแล้วหรือว่ากำลังเกิดขึ้นแต่ว่ามันมีบางส่วนเป็นเศษเสี้ยวของความจริงก็คือความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจและโอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3จะมีไหมครับทั้ง200กว่าประเทศทั่วโลกนี่จะมีโอกาสทำสงครามกันไหมผมว่าโอกาสน้อยแต่ว่าถามว่ามหาอำนาจจะเผชิญหน้ากันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใช้สงครามตัวแทนหรือว่าใช้จุดอ่อนในบางประเทศอย่างเช่นในซีเรียที่เราเห็นแล้วทำให้เกิดการประทุขึ้นมาของสงครามตัวแทนที่เข้มข้นมากๆและบางกรณีก็กระจายไปทั่วอย่างเช่นไอซิสกระจายไปทั่วตะวันออกกลางเป็นอะไรที่น่าเป็นกังวลอยู่พอสมควรแต่ไม่ถึงขั้นที่จะต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับว่าจะเกิดสงครามนิวเคลียร์จะเกิดสงครามของระบบทำไมเราถึงไม่ต้องกังวลล่ะครับเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าประชาชนของโลกเนี่ยได้เรียนรู้วิกฤตการณ์สงครามโลกมา2 ครั้งครั้งแรกคนตาย10 ล้านครั้งที่2ประมาณ50 ล้านและครั้งที่3เนี่ยเขาบอกว่าสงสัยว่าจะตายกันเกือบหมดโลก 6-7 พันล้านถ้าเป็นสงครามของระบบจริงๆซึ่งมองไม่ออกเลยครับว่าคน 6-7 พันล้านคนจะฆ่าตัวตายไปทำไมแล้วแบบนี้สงครามตัวแทนจะนำไปสู่สงครามระหว่างมหาอำนาจได้ไหมครับสงครามของระบบโดยตรงระหว่างสหรัฐกับรัสเซียสหรัฐกับจีนกับประเทศยุโรปต่างๆคงยังมองไม่ออกแล้วก็มองไม่เห็นในระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้ระยะยาวจริงๆนักทฤษฎีหลายคนก็บอกว่าเมื่อมหาอำนาจเติบใหญ่ในระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วนี่ยังไม่เคยหลีกเลี่ยงสงครามได้สักครั้งเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจะเป็นโศกนาฏกรรมของระบบการเมืองโลกแต่ณวันนี้ทุกฝ่ายรวมทั้งที่สหประชาชาติก็พยายามไม่ให้เกิดลักษณะแบบนั้นด้วยการเอาลักษณะของการพึ่งพิงกันซึ่งกันและกันเอาประชาธิปไตยเข้ามาผลักดันให้คนควบคุมรัฐบาลไม่ให้ไปทำสงครามอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวแปรที่เราคงจะต้องจับตาดูไปดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าเราไม่ต้องสนใจเรื่องการเผชิญหน้าระหว่างประเทศมหาอำนาจได้ไหมครับเราก็ไม่ค่อยเคยเห็นการเผชิญหน้าในลักษณะแบบนี้มาก่อนปฏิกิริยาที่ก้าวร้าวของรัสเซียก็น่าจับตาดูมากหลายปีที่ผ่านมาในกรณีส่งกองกำลังทหารไปยึดครองประเทศเพื่อนบ้านในกรณีที่ขยายอิทธิพลในยุโรปตะวันออกกลับมาใหม่ก็น่าสนใจมากในกรณีจีนที่ลงมาในทะเลจีนใต้มากขึ้นการปฏิเสธที่จะถอยในหลายพื้นที่ของมหาอำนาจรวมทั้งของสหรัฐเนี่ยก็น่าสนใจมากว่าสถานการณ์เหล่านี้ไม่ค่อยดีนักแล้วก็เป็นสัญญาณอันตรายเหมือนกันแต่ว่าจะถึงขั้นขีดสุดหรือไม่ก็น่าจะยังแต่ว่าสัญญาณอันตรายเหล่านี้ประเทศเล็กๆแบบเราเนี่ยต้องจับให้ได้ก่อนแล้วก็หาทางหนีทีไล่ให้ดีแต่ว่าก็ไม่ควรจะตกใจเกินกว่าเหตุดังนั้นจะเห็นว่าข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากแหล่งที่น่าเชื่อถือจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งครับสถาบันยุทธศาสตร์ของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรก็จะมีบทความเหล่านี้ที่เป็นบทความวิเคราะห์ที่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับในเรื่องสงครามโลกที่ 3ว่าสงครามเกิดขึ้นแล้วไม่ควรแชร์ต่อแต่ว่าในส่วนของความตึงเครียดในส่วนของการเผชิญหน้าของมหาอำนาจซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามโลกที่ 3แต่เขาเอามาปนกันไอ้ตรงเนี้ยเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องยอมรับการส่งต่อในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงและยังสร้างความตื่นตระหนกเป็นเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับเพราะผลเสียที่เกิดขึ้นอาจจะมาถึงตัวเราก่อนสงครามจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์